ห็นยี่บ่โอเคนี่เสร็จแต่ละสิ้นแห้งเฮ็ดสิ้นแห้งไว้กินมันยากเฮ็ดของกินนี่สบายเพิ่นขึ้นมาเรากินรสง่ายๆพวกเจ้าเฮ็ดสิ้นแห้งง่ายๆบางก็เฮ็ดรสeasy ของปรุงก็สบายเอา garlic powder เนาะน้ำตาลเกลือหน่อยนึงน้ำปลาปู3 โตตากไว้คืนหนึ่งได้กินรสสบายบ่เลยง่ายๆตากให้เตาเขาก็ได้ไม่ต้องห่วงจะไปออเดอร์นั่นออเดอร์นี่ยากเฮ็ดกินเองรสสบายพวกเจ้าเขาจะเฮ็ดอะไรปนกันนะอันนี้นะชีกมีดเนาะแก้มงัวนะนี่ก็คักคือกันบางเด้อพวกเจ้าได้ไปแล้วล่ะสำหรับค่อยในของกินเรื่องใหญ่หมดมัด อันนี้นี่มันน่ะมันเป็นแบบซี่แต่ว่ามันไปทอดก็โอเคแต่มันไปอย่างมันยากอยู่แต่ว่าไปทอดจะโอเคลองเบิ่งเทอร์ทมิดขึ้นมาจะโอเคอยู่หรอกแค่นั้นค่อยปาดได้ละสิอันมีดก็บ่จะเข้าปานใดตาปนกันครับอันนั้นกับหมูนี่เลยใส่ข้างนี้บลายไปได้ขนาดมันบกเข้าเนาะบกเข้ากับแม่เขาเคยเฮ็ดให้ฟังนี่ฝนมันเข้าอยู่บ้านนี่เด้อนี่โอเคอยู่อันนี้มันยากผลึกไว้นี่น้ำมันมันจากหลายมันซุกผลแซ่บพวกเจ้าเล่นปะหลายเติบเลยเด้ซีนแก้มมันนะแซ่บอยู่แล้วโอ้ยากขนาดปาดกับเมื่อยหนึ่งพวกเจ้าเอ้ยมาน้ำบริเวณกับบริเกณฑ์ลองเห็ด
ก็ไม่ยากไปเลยหรอกมันต้องจะเทคชั่นนิดนึงวาดจนมือสิขาด มันยากก็จะว่าเอาอันนะไปแซ่มากหุ่งบอกมันเศร้ายากบอกยากละฮู้ฮะตัวใหญ่เลยละนี่ตอนสุดท้ายแล้วตอนนี้แล้วกันแล้วมันยากผมเคยเห็นจากเธอบางทีสิแซ่บที่ดูว่าอย่างไรสิบอกเด้อบอกค่อยทอดมื้ออื่นหรือมื้ออื่นนี่แหละมันแห้งนะเรามากินให้เบิ่ง YouTube คือเก่าหั่นละเขาจะว่ามันหยาบหรือมันอะไรพวกนั้นป้าตัวปลาลายพวกนั้นเห็นไหมเนี่ยมัน I'm making all these you might like it when it's dry let's see it hangโอ้มือจะสิขาดนี่ก็ว่ามีนะแต่ปาดหอยเขาก็บ่เข้าพวกผู้เฒ่าก็จะมักบอกนะปาดหอยเขาก็บ่เข้าดอกกันนี่คำพังเพยคำเบาหยอกเล่นเขาเอาไปแล้วธรรมดาบริวารให้ผ่านแล้วก็พอ take care yourself มือจนสิขาดพอนะบริเวณเวกนักปานใดจะเคลื่อนเลยแล้วไปไหนจะบอกพวกเจ้าคนน่ะปากกาไล่เลยโอ้โหไม่เอานะน้ำตาล black pepper แป้งนัวเกลือvegetarian garlic powder ปู3 โตนะน้ำมันหอยนั่นเองครับพระเจ้าเนาะนี่เอาเดี๋ยวพอประมาณนี่เบิ่งเอาซีนในกระสิแม่นนะ4 pound เนาะ2 กิโลนี่น้ำมันหอย garlic powder ใส่ลงไปblack pepper powder ใส่ลงไปอันนี้อย่างน้ำตาลใส่ลงไปแตงนัวซาลาแซ่บลายครับว่าใส่ลงไปเกลือใส่ลงไปนอนเด็กใส่หลายมันเค็มได้จางไว้ดีถ้ายังเรือไวท์เพปเปอร์เนาะความบักไวท์เพปเปอร์เจ้า
Cajun seasoning ใส่ลงไปหน่อยนึง get a taste there you go that's good I'm not cooking Mexican food here white pepper ใส่ลงไปโอเคขั้นไปเลยโอ้เขาจะใส่แม่สมุกเจ้ามันเสียนะ เข้ากันเด้อนี่ see you gotta mix it real good and let it set for like 10 minutes guarantee Lao Sound style cheek meat like a พวกแซ่บแน่นอนนี่โอเคอัดไว้ป่ะเนี่ยเอานี้อัดไว้ก็ได้โอเค serious นี่ข้าวของเจ้าดิเกิดฮะเลียมือเลียตีนแล้วล่ะบริญญาจะเลยกับตากอยู่นี่เห็นป่ะเนี่ยสบายเนี่ยล้างมือก่อนเราจะมอดกล้องมาง่ายเลยสบายตื่นขึ้นมาเช็ดกินสบายเอาเครื่องไว้ไงบ้างไงลง YouTube Okay, people, here it is. กำลังตากกันเลยวันนี้นะ I'm drying it right now. Look, oh, บักหลายเลย I got so much meat, pork, meat. Tomorrow will be ready. สุดยอดพวกเจ้านี่ซีนแหกลาวซาวด์ you know what I mean? Okay.